สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้นะคะ EP วันนี้ก็จะนำเสนอนะคะรายงานนะคะที่มาจาก MSCI นะคะที่ก็เป็นองค์กรที่คอยทำการวัดผลประเมินผลการทำงานนะคะของธุรกิจด้านความยั่งยืนมาอย่างยาวนานนะคะโดยรีพอร์ตเล่มนี้เนี่ยก็ชื่อว่า ESG and Climate Trends to Watch for 2023 นะคะก็ใครสนใจนะคะอ่านรายงานฉบับเต็มที่หมด70หน้าเนี่ยก็เข้าไปดูในเนื้อหานะคะที่จะใส่ลิงก์ไว้หรือว่าใน YouTube จะใส่เป็น QR code ไว้ให้เข้าไปนั่งอ่านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยที่วันนี้ฝ้ายอยากจะนำเสนอแค่เหมือนเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะคงพูดทั้งหมด70หน้าด้วยเพราะรายละเอียดเยอะมากนะคะก็ในระหว่างที่นำเสนอแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าดูจากสารบัญเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งประเภทไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอาไปว่าท็อปิกประกอบด้วยอะไรบ้างในรายงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นท็อปิกเรื่อง climate change นะคะเรื่อง governance นะคะเรื่อง workforce นะคะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็climate ก็เรื่องโลกร้อน governance ก็เรื่องการกำกับดูแลนะคะเรื่อง workforce คือเรื่องของแรงงานนะคะพนักงานนะคะต่อมาก็เรื่องการลงทุนนะคะเรื่องกฎหมายนะคะเรื่องของความหลากหลายทางนิเวศวิทยาแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของห่วงโซ่อุปทานนะคะอันนี้คือเป็นท็อปิกที่เวลาเราคุยกันในเรื่องการทำความยั่งยืนเนี่ยก็จะเป็นแบ่งได้ประมาณนี้นะคะจริงๆมันแบ่งได้หลากหลายมากเลยนะแต่เล่มเนี้ยเขาแบ่งได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทีนี้ในสารบัญเนี่ยก็จะมีท็อปิกนะคะที่บอกว่าหัวข้อแรกพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนการกำกับดูแลกิจการนะคะหัวข้อที่2พูดถึงเรื่องการตอบสนองต่อกฎหมายที่มีออกมาใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่องนวัตกรรมนะคะในห่วงโซ่อุปทานนะคะอันที่4พูดถึงเรื่องการชีวิตการทำงานนะคะแล้วก็อันที่5พูดถึงเรื่องจุดเปลี่ยนนะคะเรียกว่าอาจจะเป็น U-turn หรือว่ามันถึงจุดที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วไหมนะคะแล้วก็อันที่6ใช่ไหมพูดถึงเรื่อง New Frontier นะคะเรียกว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างในเรื่องของการวัดผลและความโปร่งใสนะคะในการรายงานเรื่อง ESG นะคะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะบอกได้นะคะว่าสิ่งที่เราอยากชวนคุยเนี่ยก็มีได้หลากหลายนะคะโดยที่วันนี้ฝ้ายอยากชวนคุยตัวแรกเลยนะคะที่เอาว่าตามความสนใจของดิฉันนะคะก็คือไม่ได้หมายความว่าที่มาคุยเนี่ยคือสำคัญกว่าอันอื่นนะแต่แค่เป็นแค่ความสนใจของฝ้ายนะคะคือเรื่องแรกเขาก็พูดถึงเรื่องแน่นอนนะคะเรื่องของสัดส่วนของผู้หญิงนะคะในบอร์ดนะคะบริหารซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจว่าในเอเชียเนี่ยอันนี้จากการวิจัยของเอเชียจะเห็นได้ว่ามันมีการปรับเปลี่ยน mindset ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะคือเขาก็พูดเลยว่าบริษัทที่เป็นเอเชียเนี่ยก็จะเริ่มมีการเพิ่มจำนวนนะคะผู้อำนวยการ Director เนี่ยเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะซึ่งการเพิ่มจำนวนตรงนี้จะทำให้workforce หรือ human capital เนี่ยได้รับผลประโยชน์มากขึ้นนะคะคือเขาก็บอกว่าในปี2023เนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าเรียกว่าความพยายามในการปรับเปลี่ยนกฎหมายนะคะในภาคพื้นทวีปเอเชียเนี่ยค่ะหรือเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะเริ่มเพิ่มจำนวนนะคะของบอร์ดจำนวนของผู้หญิงในบอร์ดมากขึ้นนะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงว่าการให้โอกาสการทำงานของคนเท่าเทียมกันเนี่ยมันจะมากขึ้นขนาดไหนนะคะอย่างของมาเลเซียเนี่ยก็มีการเรียกว่าแนะนำนะคะบริษัทเนี่ยว่าให้มีฟีเมลนะคะคือเป็นดีเรคเตอร์ผู้หญิงเนี่ยอย่างน้อย 30% นะคะแล้วก็อยู่ใน corporate เรียกว่าแนะนำนี่คือเขียนไว้เป็นรากอักษรใน corporate governance code นะคะตั้งแต่ปี2007แล้วนะคะแล้ว2017นะคะแล้วก็อินเดียเนี่ยก็มีการพยายามเพิ่ม requirement ตรงนี้ในปี2020นะคะที่จะเริ่มเพิ่มแบบกรรมการหญิงที่เป็นกรรมการอิสระอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นนะคะส่วนต่อไปนะคะเขาก็จะบอกต่อนะคะว่าที่จะชวนคุยก็จะเป็นเรื่องของตัวที่พูดถึงกฎหมายนะคะที่พูดถึงเรื่องของ climate change นะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่พูดถึงว่าถ้าดูตามรูปจะเห็นพูดถึงนะคะว่ากฎหมายเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนในแต่ละประเทศเนาะที่พูดถึงเรื่องการให้ทั้งไกด์ไลน์ถ้าเป็นกฎหมายจริงๆสำหรับการเรียกว่ากองทุนที่เป็น ESG นะคะก็จะมีเน้นเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะคะที่เกี่ยวกับการลงทุนในด้าน ESG ให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าสีที่แตกต่างเนี่ยก็มีความยากง่ายหรือความลึกซึ้งไม่เท่ากันนะคะทีนี้น่าสนใจคือในฝั่งของเอเชียเนี่ยก็เริ่มมีทั้งเอเชียแปซิฟิกเลยออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยมีนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการป้องกันการกรีนวอชชิ่งนะคะแล้วก็บางฝั่งอินเดียเนี่ยก็มีการเน้นเรื่องการเปิดเผยข้อมูลนะคะที่เป็นหลัก
เกณฑ์ที่ชัดมากขึ้นนะคะฟิลิปปินส์นะคะไทยแลนด์ก็มีนะคะในเรื่องของการเปิดเผยเรื่องของตัว Sustainability Investment Fund นะคะทีนี้หลังจากนั้นนะคะพอพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนกฎหมายเนี่ยที่จะเป็นในเรื่องของการครอบคลุมเรื่องกองทุนเนี่ยเราก็มาดูต่อนะคะในส่วนของเวลาเราพูดถึงเรื่อง disclosure framework นะคะของ climate เนี่ยก็ถ้าเกิดดูจากภาพนี้จะเห็นได้ว่าตัว target ที่เวลาเราเปิดเผยเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็คือสีเขียวอ่อนคือสีเขียวที่พูดถึงว่าเปิดเผยแบบเต็มที่นะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้สิ่งที่ยากของธุรกิจก็คือว่ามันมีมาตรฐานหลายอันเลยอ่ะทั้ง ISSB ESRS SEC อย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ละมาตรฐานที่เป็นเรียกว่าเขาเรียก Big Three เนี่ยในการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของ climate เนี่ยมันยังไม่ค่อยซิงก์กันเท่าไหร่มันยังไม่ค่อยเท่ากันนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทางองค์กรเนี่ยก็จะมองหาว่า regulator เนี่ยก็ต้องพยายามที่จะหรือมาตรฐานต่างๆต้องพยายามคุยนิดนึงนะว่าทำยังไงให้มันเป็นใกล้เคียงกันคือเรียกว่าทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันหรือให้มันอะไรกันมันสอดคล้องกันมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการพูดถึงเรื่องของกระดาษนะคะและป่านะคะป่าไม้ต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่ององค์กรนะคะที่มีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าหรือว่าต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าจาก Data ที่เก็บมาในสิ้นปีนะคะ2022คือเดือนตุลาวันที่12ตุลาเนี่ยเขาพบว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการทำเรื่องนี้ก็กลุ่มที่เป็นผู้นำเนี่ยก็คือกลุ่มกระดาษเนาะกลุ่มกระดาษแล้วก็สินค้าจากป่านี้ก็แน่นอนนะก็พวกกลุ่มhousehold product นะคะพวกใช้ในบ้านแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผู้นำนะคะในการพูดถึงเรื่องนโยบายการป้องกันทำลายป่าก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันก็แค่ 38.5% นะของอุตสาหกรรมนี้นะแล้วก็ถ้าอุตสาหกรรมอื่นที่เหลือเนี่ยคือน้อยมากเลยนะคะกลุ่มที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็น food product ก็ถือว่าน้อยนะคะต่ำกว่า 20% ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็กลุ่มอื่นๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าลดหลั่นกันมาเยอะมากเลยนะคะก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่องค์กรสามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องของกลุ่มสิ่งทอบ้างนะคะก็บอกว่าพวกกลุ่มเสื้อผ้านะคะก็จะเพิ่มเรียกว่ามีการเวลาเราพูดถึงเรื่องการ responsible cotton หรือว่าเป็น cotton ที่ดี cotton ที่ organic อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการถามถึงว่าเอ๊ะมันมีใครมารับรองไหมว่าสิ่งที่คุณพูดว่าการผลิตฝ้ายของคุณเนี่ยมันไม่ใช้สารพิษนะแล้วก็ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าหรือไม่ได้เป็นพิษต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยใครมาเซอร์ติฟายบ้างนะคะตารางนี้ก็มีการโชว์ให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็มีการเรียกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยค่ะที่เราจะรู้จักกันนะคะอย่างดีเป็นชื่อแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมาดูเรื่องของการหา third party มากขึ้นนะคะในการที่จะรับรองนะคะว่าฝ้ายของเราเนี่ยมันโอเคมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีการหา third party นะคะไปตั้งแต่ไปนั่งดูเลยนะว่าตั้งแต่ในฟาร์มคือตั้งแต่ส่วนเกษตรที่เกษตรกรที่ทำเรื่องนี้นะคะว่าเขาทำกันอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ไปดูว่าวิธีการปลูกของเขาเนี่ยมันปลูกมาอย่างมีคุณภาพนะคะหรือว่าตอนนี้ก็มีการพูดถึงแลบโกรนนะคะคอตตอนนะคะแล้วก็เหมือนเรียกว่าแทนที่เพราะว่าการปลูกฝ้ายเนี่ยในการเกษตรจริงเนี่ยมันใช้น้ำเยอะแล้วก็เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าเกิดไม่ได้มีการปกป้องรักษาหรือป้องกันที่ดีเนี่ยเขาเลยถ้างั้นมาผลิตฝ้ายจากห้องแลบไหมจะได้คล้ายๆกับเรื่องที่ฝ้ายเคยเล่าให้ฟังว่าผลิตเนื้อสัตว์จากห้องแลบมันก็จะไม่ต้องไปนั่งเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยเอาเนื้อสัตว์มาปลูกเพาะถ่ายเซลล์แทนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เขาพูดถึงในนี้นะคะทีนี้ต่อจากนั้นนะคะนอกเหนือจากเรื่องของฝ้ายแล้วเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงนะคะส่วนของที่เป็นเรื่องของ modern slavery นะคะก็ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากที่ในหัวข้อของ modern slavery เนี่ยเขาพูดในเรื่องของ supply chain นะคะเขาก็บอกว่าถ้าเราได้ยินคำว่า blockchain มาเนอะแล้วเนาะแบบใช้ blockchain มาช่วยในการสร้างความโปร่งใสนะตรวจสอบได้นะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนมันโกงไม่ได้ติดสินบนไม่ได้ใช่ไหมคะก็เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราจะสามารถนำบล็อกเชนเนี่ยมาช่วยให้ซัพพลายเชนคือห่วงโซ่พานของเราเนี่ยมันโปร่งใสมันตรวจสอบได้มากขึ้นไหมนะคะตรงนี้มันก็บอกว่ามีการใช้ในปี2023เนี่ยเขาว่าคาดการณ์นะคะว่ามันจะเริ่มมีการทดลองนะคะทำโปรเจกต์เป็น Pilot Project เนี่ยในการใช้บล็อกเชนนะคะเพื่อสร้างความโปร่งใสและสร้างการทวนสอบได้นะคะว่า
ซัพพลายเชนเนี้ยมันประกอบด้วยอะไรใครทำอะไรที่ไหนบ้างมันไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนใช่ไหมนะคะอันนี้ก็จะมีทั้ง example ที่มีคนจะเริ่มทำเนี่ยก็จะมีทั้ง Walmart นะคะที่ก็พาร์ทเนอร์กับ IBM นะคะแล้วก็ในการติดตามนะคะเนื้อหมูผลิตภัณฑ์จากหมูนะคะในจีนนะคะตั้งแต่จากฟาร์มไปถึงโต๊ะเสิร์ฟเลยนะคะก็เป็น approach ที่เริ่มวางแผนไว้นะคะ Unilever นะคะก็ทำงานกับ SAP นะคะเพื่อจะลองทำ Green Token นะคะในการตรวจสอบพวกปาล์มออยล์นะคะผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากปาล์มออยล์นะคะหรือ Ford Motor เนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีดังกล่าวนี้ในการ track ตัวโคบอลต์นะคะเพื่อเช็คดูว่าตัวโคบอลต์ที่เป็นส่วนประกอบในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเขาเนี่ยมันมายังไงโดยแท็กตั้งแต่เหมืองแร่เลยนะที่เป็นขุดแร่มาจากตรงนั้นแต่ต้นนะแร่โคบอลต์นะคะจนไปถึงend user นะคะซึ่งเรื่องแร่โคบอลต์เนี่ยไฟก็เคยพูดใน EP ก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของความยุ่งยากนะคะของการจัดการ supply chain นะคะที่เป็นเรื่องของตัวแร่โคบอลต์นะคะที่ก็ส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกานะคะซึ่งตรงนี้ค่ะแผนที่ที่โชว์ให้เห็นเนี่ยจะเป็นการบอกว่าในแต่ละประเทศเนี่ยคำว่า modern slavery เนี่ยหรือว่าทาสยุคใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงคือทาสสมัยก่อนมันก็คืออาจจะมีการล่ามโซ่ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยก็มีการเคี่ยนตีแต่สมัยนี้คงไม่ได้มีแบบนั้นแล้วนะคะแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณก็ต้องทำงานโดยที่ไม่ได้มีอิสระในการตัดสินใจหรือในการได้ประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะก็จะมีการบอกนะคะว่าในเรื่องของ modern slavery เนี่ยหรือว่าเป็นเคสที่เป็นอิชชูของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันอยู่บ้างนะคะเช่นอย่างของอเมริกาเนี่ยในเรื่องของการใช้แรงงานเด็กอยู่ในอุตสาหกรรมพวกร้านอาหารหรือว่ายาสูบนะคะหรือถ้าเกิดเป็นแอฟริกาตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์นะคะการใช้แรงงานเด็กเช่นกันนะคะในอุตสาหกรรมการผลิตโกโก้นะแล้วก็ใน DRC นะคะเข้าใจว่าเป็นคองโกนะคะก็จะเป็นปัญหาเรื่องการใช้แรงงานเด็กในการทำเหมืองแร่โคบอลต์ซึ่งฝ้ายเคยพูดไปแล้วเช่นกันนะคะของ EP ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ส่วนของตัวที่เป็นในตุรกีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้แรงงานเด็กในการทำสิ่งทอนะอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มนะคะอินเดียเช่นกันนะคะก็เป็นเรื่องของแรงงานเด็กนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้แรงงานบังคับนะคะก็คือเป็นเรื่องของการปลูกฝ้ายนะคะส่วนไทยแลนด์นะคะก็ยังติดโผเขาอยู่นะคะก็คือว่าการใช้แรงงานเรียกว่าบังคับนะคะแรงงาน forced labor เนี่ยในอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะคะส่วนของพี่จีนนะคะก็เป็นแรงงานเด็กคู่กับแรงงานบังคับนะคะก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็มาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเป็นคล้ายคลึงกันคือเป็นเรื่องทั้งแรงงานเด็กแล้วก็แรงงานบังคับในอุตสาหกรรมปาล์มออยล์นะคะแล้วก็ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นการพูดถึงนะคะเรื่องของ air pollution ค่ะอันนี้ก็เห็นเลือกมาเขาเข้าใจว่าก็ตรงกับของประเทศไทยมากเลยนะคะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็เผชิญกับเรื่อง PM 2.5 มาตอนนี้เริ่มเป็นเรื่องปกติแล้วเริ่มเป็นเรื่องที่แบบทุกคนคุ้นแล้วว่าหน้าหนาวก็มาอีกแล้วแต่สิ่งที่คุณคุ้นเคยเนี่ยมันไม่โอเคนะแล้วเขาก็เลยบอกนะคะว่าในปีในหลังจากที่2020 2021 2022เป็นต้นมาที่เราเผชิญกับโควิดเนี่ยตอนนี้ความใส่ใจเรื่องสุขภาพเลยมากขึ้นเพราะว่าเป็นเรื่องของทางเดินหายใจคือเรื่องปอดด้วยใช่ไหมคะก็จะมีการบอกว่าบางกลุ่มเนี่ยก็จะอ่อนไหวกับเรื่องของติดโควิดมากเพราะว่าอยู่ในบริบทหรือร่างกายหรือปอดเนี่ยมันไม่แข็งแรงขนาดนั้นแล้วนะคะเขาก็บอกว่า Air Quality หรือคุณภาพของอากาศเนี่ยอากาศสะอาดเนี่ยจะเริ่มเป็นจุดพีคในปี 2023 นะคะแล้วดูว่าบริษัทเนี่ยจะมีแอคชั่นอย่างไรนะคะเพราะว่าอากาศมันอยู่ทั่วเนาะคือไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัทในอุตสาหกรรมไหนก็ตามเนี่ยพนักงานของคุณก็จะกระทบจากตัวของสูดอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เข้าไปก็จะมีการป่วยไข้ซึ่งการป่วยไข้ของพนักงานเนี่ยก็ส่งผลทั้งเรื่องในแง่ของบริษัทก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ด้วยถ้าเกิดมีประกันให้เขาถูกไหมคะแล้วก็ยังมีเรื่องของพนักงานเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มหน่วยเพราะว่าเขาป่วยนะคะจากเหตุการณ์พวกนี้นะคะซึ่งบริษัทพวกนี้เนี่ยคือมันไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมถ่านหินถึงจะประสบปัญหานี้กับพนักงานเขาในนี้เขาบอกเลยว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยมันส่งผลกระทบเนี่ยต่อเรียกว่าความเสี่ยงของทรัพยากรบุคคลไม่แก่ทุกอุตสาหกรรมเลยไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมการผลิตเท่านั้นนะคะขอให้คุณอยู่ในเมืองนะคะนั่งทำงานคอมพิวเตอร์หรือขายเป็นพนักงานขายนะคะในห้างเนี่ยก็จะโดนผลกระทบเรื่อง air pollution เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะซึ่งอันนี้ประเทศไทยก็ควรต้องมีแอคชั่นอะไรที่มันจริงจังมากขึ้นมากๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่เมื่อกี้ก็พูดตอนแรกเรื่องของการใช้คำว่า lab grown นะคะซึ่งอันนี้ไฟก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ว่าเขามีการท
แลบโกนในแลบโกนโปรดักต์เหล่านี้ขึ้นมานะเพราะว่าสิ่งที่เราเคยพูดไปในเอพิโซด20เรียกว่าใน SOS ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารเนาะแล้วก็พยายามที่จะลดคาร์บอนลดมีเทนอย่างไรซึ่งมีเทนเนี่ยก็มาจากในขั้นตอนการเลี้ยงวัวเป็นต้นนะคะในวิธีการลดมีเทนเนี่ยก็คือทำไงให้เราได้เนื้อมาโดยไม่ต้องใช้วัวคือโดยไม่ต้องเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาว่างั้นเราก็ใช้ผลิตในห้องแลบ4ก็จะมีแค่ค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไปจัดการค่าไฟให้มันเป็นไฟที่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าในปี2023เนี่ยไอ้แลบโกลนต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นเมนสตรีมมากขึ้นเขาบอกว่าแลบโกลนไดมอนด์เงี้ยค่ะเพชรที่ผลิตในห้องแลบอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเป็นเมนสตรีมมากขึ้นแล้วก็จะมีทั้งหนังเนาะเสื้อกระเป๋าหนังเสื้อหนังอะไรเงี้ยรวมทั้งฝ้ายอะไรเงี้ยหรือแม้แต่เสื้อผ้าขนสัตว์เนี่ยมันเริ่มจะเป็นมีการทดลองมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้ามันทำได้เนี่ยคุณจะตัดห่วงโซ่อุปทานไปหมดเลยอะ่ะคือไม่ว่าจะเป็นขนสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้ายไม่ว่าจะเป็นหนังเนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือมันไม่ต้องไปยุ่งกับเกษตรกรเลยอะ่ะคือมันอยู่ในห้องแลบคุณก็สามารถคุมได้หมดเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการดูว่าเขาปล่อยผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมไหมมีผลกระทบต่อชาวบ้านไหมนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็เป็นที่มานะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการพยายามจัดการ supply chain โดยใช้วิธีการ lab grow เนี่ยเขาเป็น game changer เนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้มันเขาบริษัทเนี่ยก็เรียกว่าเห็นว่าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วหรือง่ายกว่านะในการตอบรับกฎหมายเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับส่งโซ่อุปทานนะเพราะว่าอย่างเช่นของเยอรมนีเนี่ยเยอรมนีก็เริ่มจะมีกฎหมายนะที่จะ effective คือประคับใช้ในปี2023คือปีนี้นะคะเรียกว่า German Supply Chain Act นะคะที่จะเน้นเรื่องของความโปร่งใสนะคะในของโซ่อุปทานก็ตรวจสอบได้นะคะรวมทั้งของ EU ก็มีนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเรียกว่าทบทวนนะคะรีวิวอยู่เรียกว่า European Supply Chain Act นะที่จะมีขึ้นมาในเร็วๆนี้นะคะโดยตัวนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนที่พูดถึงเช่นองค์กรที่เริ่มขยับตัวแล้วเนี่ยอันนี้คือไม่ได้เป็นเรื่องแค่อยู่ในหัวนะแต่ขยับตัวแล้วคือ Gucci นะคะคือ Kering เนี่ยก็เริ่มมีการลงทุนใน Vital Lab นะคะที่จะเป็นในการเริ่มทำ start product เนี่ยตาม Gucci เนี่ยตามคุณภาพของ Gucci ในปี2023นี้นะคะแล้วก็ LVMH นะคะ Moet Hennessy นะคะหลุยส์วิตตองอะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี้ยก็จะเริ่มลงทุนในสตาร์ทอัพนะของอิสราเอลนะที่เป็นผู้ผลิตเหมือนเพชรในห้องแลบนะคะเพชรห้องแลบนะคะแล้วก็ที่จริงแล้วก็เริ่มทำแต่ในเดือนมิถุนายน2022นะคะเฟนดินะคะก็ไปพาร์ทเนอร์ชิพกับ Imperial College London นะคะแล้วก็Central Saint Martin นะคะในปี2022นะเพื่อจะทดลองทำเหมือนผ้าขนสัตว์ที่ผลิตจากในห้องแลบเป็นต้นนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงถ้าเกิดเราใช้ห้องแลบปุ๊บเนี่ยคอมมูนิตี้เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเพชรเนี่ยมันก็ตัดปัญหาเรื่องของการซอร์ซิ่งเรียกว่าบลัดไดมอนด์ที่เป็นหนังที่เลโอนาร์โดก็แสดงถูกไหมคะว่าเป็นเพชรเลือดอะคือมันไม่ได้มาจากเลือดเนื้อของคนในแอฟริกาในการทำขุดแร่อันนี้ออกมาขุดเพชรออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลดเรื่องปัญหาเรื่องของชายเลเบอร์ด้วยอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างอุตสาหกรรมหนังเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการตัดปัญหาเรื่องของการซอร์ซิ่งนะคะ raw material นะคะที่มาจากเลี้ยงวัวเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันต้องใช้ปล่อยที่มันจะมีปัญหามากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างของเฟอร์เนี่ยขนสัตว์เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของสวัสดิการของสัตว์ที่พวกพีต้ามาประท้วงกันเนี่ยนะคะแล้วก็ทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องเรื่อง product footprint ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างบางช่วงบางตอนนะคะจากรีพอร์ตเล่มนี้ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะมีอะไรที่น่าสนใจน่าอ่านเยอะมากเลยนะคะก็อาจจะเป็นการเหมือนให้ไอเดียนะคะในการเตรียมรับอนาคตจะเกิดขึ้นในปี2023และก็ปีต่อไปนะคะในการเริ่มทำธุรกิจให้มีความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็เดียวสิ่งแวดล้อมและสังคมมากขึ้นค่ะขอบคุณที่ตาม SOS นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ